สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk t a s y เล่าซีรีส์เมื่อโอชิกลายเป็นประธานบริษัทตัวจริงและแฟนคลับอย่างมินามิจะทำยังไงต่อไปรับชมกันได้เลยความเดิมตอนที่แล้วมินามิเลขาสาวของประธานบริษัททาคาชิโร่เป็นคนขยันและทุ่มเทกับงานสุดๆเธอมีฮิมุโระชุนนักแสดงหนุ่มชื่อดังเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตคอยเติมแรงบันดาลใจให้ในวันที่เหนื่อยล้าแต่ชีวิตก็เล่นตลกไม่หยุดประธานของเธอดันล้มป่วยกระทันหันส่วนดาราในดวงใจก็ประกาศยกเลิกงานทั้งหมดแล้วหายไปจากวงการแบบไม่มีคำอธิบายเมนามิทั้งเศร้าทั้งรู้สึกเหมือนโลกมืดไปชั่วขณะจนวันถัดมาจากสภาพที่หดหู่ของเธอก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นชูนกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งแต่ไม่ใช่ในฐานะดาราที่เธอปลื้มทว่าในฐานะประธานบริษัทคนใหม่ของเธอมินามิที่เห็นเขาเดินเข้ามาในห้องก็ถึงกับชะงักไปเธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าคนตรงหน้าคือฮิมุระชูนตัวจริงเสียงจริงความทรงจำในวันนั้นย้อนกลับมาวันที่เธอเผลอทำร้ายเขาที่โรงพยาบาลเพราะเข้าใจผิดว่าเป็นคนแปลกหน้าด้วยความรู้สึกผิดมินามิจึงรีบเอ่ยคำขอโทษออกไปอย่างจริงใจก่อนจะขอตัวออกจากห้องทันทีหลังจากออกมาจากห้องทำงานมินามิก็ยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยินและเห็นความจริงที่ว่าฮิมุโระชุนนักแสดงในดวงใจของเธอจะกลายมาเป็นประธานบริษัทมันดูเหลือเชื่อเกินไปสำหรับคนธรรมดาอย่างเธอไม่นานนักเพื่อนร่วมงานก็เริ่มพูดถึงข่าวลือเดียวกันเสียงกระซิบกระซาบในออฟฟิศลอยมาเข้าหูไม่ขาดสายต่างคนต่างคาดเดาว่าชุนกำลังจะรับตำแหน่งประธานบริษัทจริงๆมินามิเองก็เผลอคิดตามไปถ้าเขามาเป็นประธานจริงแล้วงานในวงการของเขาจะยังทำต่อได้ไหมถึงจะยังงงอยู่แต่ในใจกลับรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเธอคิดเล่นๆว่าถ้าชุนได้เป็นประธานจริงแล้วเธอยังได้เป็นเลขาส่วนตัวของเขาก็คงเป็นเรื่องดีสุดๆแค่คิดภาพว่าได้ทำงานใกล้ๆเขาใจเธอก็เต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งภาพรอยยิ้มของเขาผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจนจนเธอเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวแม้จะพยายามทำตัวให้เป็นปกติแต่มินามิก็ไม่สามารถลืมภาพตอนที่ตัวเองเผลอทำร้ายชุนได้เลยภาพเหตุการณ์วันนั้นยังวนซ้ำอยู่ในหัวไม่หยุดทั้งความตกใจความรู้สึกผิดและคำถามที่เธอถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมถึงทำแบบนั้นลงไประหว่างที่เธอกำลังจมอยู่กับความคิดฮายามิก็เอ่ยถามขึ้นว่ามินามิไม่ได้สนใจประธานคนใหม่จริงๆหรอเธอรีบตอบเสียงแข็งว่าตัวเองไม่ได้สนใจเขาเลยก่อนฮายามิจะถามย้ำกับเธออีกครั้งว่านั่นฮิมุโระชุนดาราดังระดับประเทศเลยนะมินามิพยายามยืนกรานด้วยท่าทีมั่นใจว่าเธอไม่ได้สนใจเขาจริงๆคนอย่างเธอไม่หวั่นไหวกับดาราคนนั้นแน่นอนทว่าทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกจากปากเสียงรอบข้างก็เงียบลงอย่างพร้อมเพรียงทุกสายตาหันไปมองด้านหลังของเธอโดยอัตโนมัติมินามิรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเธอค่อยๆหันกลับไปมองแล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้นเมื่อเห็นชุนยืนอยู่ตรงนั้นเขาเพิ่งมาถึงและได้ยินทุกอย่างโดยไม่พูดคำใดออกมามินามิรีบลุกขึ้นยืนกล่าวคำขอโทษอย่างร้อนรนส่วนชุนเพียงเดินผ่านไปเงียบๆก่อนจะเหลือบตามองเธอด้วยสายตาเย็นชาสายตาที่ทำให้มินามิรู้ทันทีว่าการเริ่มต้นระหว่างเธอกับเขาในฐานะเจ้านายและลูกน้องคงไม่ราบรื่นอย่างที่หวังไว้เลยไม่นานนักคานาเอะก็ประกาศขึ้นมาว่าแม้ข่าวนี้ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะแต่ความจริงแล้วชุนคือประธานคนใหม่ของบริษัทและกำลังจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการมินามิที่ได้ยินถึงกับชะงักรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเธอแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินและโทษตัวเองทันทีว่าคงทำเรื่องพังอีกแล้วหลังจากก่อนหน้านี้ก็เพิ่งสร้างความเข้าใจผิดระหว่างกันไปหมาดๆภายในบริษัทเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นทั่วทุกมุมทุกคนวิพากษ์วิจารณ์กันว่าชุนเป็นเพียงแค่นักแสดงไม่เคยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจเลยและการที่เขาได้ตำแหน่งประธานในครั้งนี้อาจเป็นเพียงเพราะสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงของบริษัทเท่านั้นชุนเดินผ่านมาและได้ยินทุกคำเขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นอย่างสงบว่าทุกคนพูดถูกแล้วถ้าอยากพูดต่อก็เชิญตามสบาย
น้ำเสียงของเขาดูสุขุมและใจเย็นจนใครๆต่างคิดว่าเขาเป็นคนเปิดกว้างสมกับเป็นทายาทของอดีตประธานแต่เมื่อเขาเดินออกมาจากตรงนั้นสีหน้าที่สงบนิ่งกลับเปลี่ยนเป็นเงียบเศร้าในทันทีเพราะลึกๆแล้วคำพูดเหล่านั้นก็ทิ่มแทงใจเขาไม่น้อยเลยเขานึกถึงคำพูดของรองบริษัทนิกาอิโดเขาอธิบายสถานการณ์ของบริษัทในตอนนี้ว่าอยู่ในช่วงวิกฤตยอดขายตกต่ำต่อเนื่องและเกือบถูกเทคโอเวอร์จากบริษัทคู่แข่งหลายครั้งยิ่งไปกว่านั้นประธานทาคาชิโร่ยังล้มป่วยกระทันหันทำให้ไม่มีใครสามารถรับตำแหน่งต่อได้ในทันทีนิกาอิโดะบอกว่าพวกเขาจะพยายามติดต่อพี่ชายของชุนให้กลับมาดูแลกิจการโดยเร็วที่สุดแต่ในระหว่างนี้จำเป็นต้องมีใครบางคนเข้ามารับผิดชอบงานแทนและคนที่พวกเขาเชื่อมั่นที่สุดในตอนนี้คือชุนแม้ชุนจะลังเลเขาเองยังมีตารางงานในฐานะนักแสดงที่แน่นขนาดและแทบไม่มีเวลาให้กับเรื่องอื่นผู้จัดการส่วนตัวก็แสดงความกังวลว่าการรับตำแหน่งนี้อาจทำให้เขาต้องทำงาน2 อย่างพร้อมกันทั้งในฐานะดาราและประธานบริษัทซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอีกทั้งเขายังไม่คุ้นชินกับวงการแฟชั่นที่เต็มไปด้วยการแข่งขันรุนแรงแต่เสียงของนิกาอิโดะกลับเต็มไปด้วยความหนักแน่นและขอร้องเขาบอกว่าบริษัทกำลังต้องการใครสักคนที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นได้อีกครั้งและชื่อเสียงของชุนในฐานะนักแสดงระดับประเทศจะช่วยให้บริษัทกลับมามีกระแสที่ดีขึ้นรวมถึงดึงดูดนักลงทุนใหม่ๆเข้ามาได้ชุนเงียบไปครู่หนึ่งเขารับรู้ถึงภาระอันหนักหนาที่อีกฝ่ายฝากไว้บนบ่าแม้ในใจจะรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เส้นทางที่เขาเตรียมตัวไว้แต่สุดท้ายเขาก็พยักหน้าอย่างช้าๆยอมรับคำขอร้องนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นปนกังวลเพราะเขารู้ดีว่าตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากนั้นชุนก็อดคิดถึงคำพูดของปู่ไม่ได้คนที่เคยเตือนเขาอยู่เสมอว่าอย่าทำอะไรโดยใช้อารมณ์อย่าตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นแต่ในตอนนี้กลับเป็นคนเดียวกันที่ขอร้องให้เขาทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเขาไม่เข้าใจนักว่าทำไมปู่ถึงต้องการให้เขาเข้ามารับตำแหน่งนี้ทั้งที่เขาแทบไม่มีประสบการณ์ในสายงานนี้เลยทางด้านมินามิเธอรู้สึกลำบากใจที่จะต้องทำงานกับชุนเธอตั้งใจร่างจดหมายขอย้ายแผนกหวังว่าจะได้อยู่ห่างจากดาราที่เธอชื่นชอบและได้เริ่มต้นใหม่ในที่ไม่มีเขาอีกวันถัดมาข่าวถูกประกาศอย่างเป็นทางการว่าฮิมุโระชุนหรือชื่อเต็มว่าทาคาชิโระชุนหลานชายของประธานทาคาชิโระจะเข้ารับตำแหน่งประธานบริษัทในวันประชุมผู้ถือหุ้นพร้อมจัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในวันเดียวกันมินามิได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ร่างสุนทรพจน์และเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับงานครั้งนี้เธอรู้ดีว่าเขาอาจไม่ชอบหน้าเธอเท่าไหร่แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็อยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้เขาผ่านวันสำคัญนี้ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบเธอจึงตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถตรวจทานเอกสารซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดแม้แต่น้อยแต่เมื่อทบทวนดูอีกครั้งมินามิก็รู้สึกว่าเธออาจเรียบเขียนสุนทรพจน์นั้นเร็วเกินไปจึงกลับมาตรวจทานอีกรอบและพบว่ามีคำผิดบางส่วนในเอกสารที่ส่งไปแล้วเธอรีบแก้ไขทันทีพร้อมพิมพ์ฉบับใหม่ด้วยความรอบคอบจากนั้นจึงนำไปเปลี่ยนให้ผู้บริหารด้วยตัวเองและขอโทษอย่างจริงใจมินามิรีบนำเอกสารที่เตรียมไว้มาวางบนโต๊ะทำงานของชุนพร้อมจัดระเบียบความเรียบร้อยรอบห้องอย่างละเอียดขณะกำลังจะออกไปชุนก็ปรากฏตัวขึ้นเธอเผลอถามด้วยความสงสัยว่าเขามาทำอะไรที่นี่ในเวลานี้ชุนตอบเรียบง่ายว่าเขามาฝึกอ่านสุนทรพจน์และตรวจสอบข้อมูลภายในด้วยตัวเองได้ยินเช่นนั้นมินามิจึงขอตัวออกจากห้องแต่ยังไม่ทันได้ก้าวไปไหนเขาก็เรียกเธอไว้ก่อนพร้อมถามขึ้นว่าข้อมูลเสริมทั้งหมดเป็นเธอที่จัดทำใช่ไหมเธอหันกลับมาถามด้วยความแปลกใจว่าเขารู้ได้ยังไงชุนเพียงตอบสั้นๆว่าเห็นจากอีเมลก่อนจะเอ่ยต่อว่าไหนๆเธอก็อยู่ที่นี่แล้วก็มารายงานให้เขาฟังด้วยตัวเองจะดีกว่าแล้วเรียกชื่อเธอออกมาอย่างสนิทสนมในห้องมินามิใจเต้นแรงแทบไม่อยากเชื่อว่าการที่ได้อยู่กับเขา2 คนคือความจริงชุนค่อยๆเปิดเอกสารอ่านอยู่นานก่อนเอ่ยขึ้นว่าข้อมูลทั้งหมดมันเยอะเกินไปเธอรีบตอบทันทีว่ามีบางส่วนที่เขาไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดด้วยค่ะเพราะมันไม่ต้องใช้สำหรับการแถลงข่าวพรุ่งนี้แต่ชุนกลับยืนยันว่าจะอ่านเองทุกหน้าเพราะตัวเขายังไหวและอยากเข้าใจทุกเรื่องด้วยตัวเองมินามิได้แต่มองเขาด้วยสายต
าชื่นชมเธอรู้ดีว่าชุนเป็นคนที่คาดหวังในความสมบูรณ์แบบเสมอและนั่นยิ่งทำให้เขาโดดเด่นเกินใครในสายตาของเธอชุนเริ่มบ่นถึงระบบการบริหารของปู่ว่าอาจจะล้าหลังเกินไปสำหรับยุคปัจจุบันแต่มินามิกลับมองต่างออกไปเธออธิบายอย่างใจเย็นว่าการขยายกิจการไปต่างประเทศการนำเข้าสินค้าแบรนด์ต่างชาติและการรับจ้างผลิตแบบครบวงจรล้วนเป็นผลจากวิสัยทัศน์ทางการตลาดที่เฉียบแหลมของประธานรุ่นปัจจุบันพร้อมเสริมว่ายอดขายของบริษัทเพิ่มขึ้นถึง3 เท่าในช่วง3 ปีที่ผ่านมาชุนฟังอย่างตั้งใจก่อนจะเอ่ยขอบคุณที่เธอช่วยทำให้เข้าใจแนวทางการดำเนินงานของบริษัทได้มากขึ้นคำพูดเรียบง่ายนั้นกลับทำให้หัวใจของมินามิเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่เพราะมันคือคำขอบคุณจากปากของคนที่เธอแอบชอบมานานจนถึงเช้าชุนยังคงนั่งอ่านเอกสารต่อด้วยความกังวลเขาบ่นออกมาว่าถ้าจะอ่านให้หมดตอนนี้คงไม่ทันแล้วและเริ่มไม่มั่นใจว่าเขาจะทำมันได้จริงหรือเปล่าก่อนจะหันมายิ้มบางๆให้มินามิแล้วถามเธอทีเล่นทีจริงว่าหรือเขาควรจะหนีไปเลยดีไหมมินามิรีบให้กำลังใจพร้อมบอกว่าเขาทำได้แน่นอนเพราะเขาความจำดีและมีพรสวรรค์จากการเป็นนักแสดงที่มีวินัยสูงมากแต่ชุนถามกลับน้ำเสียงจริงจังว่าถ้าไม่มีความรู้ด้านนี้เลยจะทำได้หรอคำถามนั้นทำให้มินามิชะงักก่อนรีบขอโทษว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้เขารู้สึกแย่เธอย้ำด้วยความมั่นใจว่าเธอเชื่อว่าเขาทำได้แน่นอนและขอให้เขาอย่าหนีโชคชะตาแต่เผชิญหน้ากับงานแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ให้เต็มที่จากนั้นเธอรีบขอตัวไปชงชาเพื่อกลบความเขินก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่าช่างโง่จริงๆที่เผลอพูดอะไรแบบนั้นเมื่อถึงวันแถลงข่าวชุนปรากฏตัวขึ้นในบริษัทในชุดสูทเรียบหรูบุคลิกของเขาสง่างามและมั่นใจจนทุกสายตาจับจ้องราวกับเขาหลุดออกมาจากภาพยนตร์ที่เคยแสดงขณะที่มินามิได้แต่มองอยู่ห่างๆด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่หยุดตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเขาแทบไม่ได้นอนเพราะมัวเตรียมเอกสารและซ้อมสุนทรพจน์ส่วนเช้านี้ก็ต้องเข้าประชุมผู้บริหารต่อด้วยประชุมผู้ถือหุ้นและยังมีงานแถลงข่าวใหญ่รออยู่ข้างหน้าเธอพยายามรวบรวมสติเตือนตัวเองซ้ำๆว่าตอนนี้เขาไม่ใช่นักแสดงอีกต่อไปแต่คือประธานบริษัทของเธอจริงๆขณะกำลังตรวจความเรียบร้อยชุนเดินเข้ามาหาอย่างสงบนิ่งเขาถามขึ้นเรียบๆว่าสูทที่ใส่อยู่ดูดีไหมมินามิเรียบตอบโดยไม่ต้องคิดเลยว่าชุดนี้เหมาะกับเขามากดูดีและมีราศีสุดๆเขาโน้มตัวลงมาใกล้เล็กน้อยก่อนพูดเสียงเบาเหมือนกระซิบว่าเขาเลือกมันด้วยตัวเองเลยนะพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่ทำให้หัวใจของเธอสั่นวูบไม่นานนักงานแถลงข่าวแต่งตั้งประธานคนใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการบรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังทั้งจากพนักงานในบริษัทและสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวรวมถึงการถ่ายทอดสดที่กำลังเป็นกระแสแรงในโลกออนไลน์มีทั้งเสียงชื่นชมและคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายแต่ถึงอย่างนั้นมินามิกลับมั่นใจเต็มร้อยว่าประธานของเธอต้องทำได้แน่นอนเมื่อชุนก้าวขึ้นเวทีเขาแนะนำตัวด้วยชื่อเต็มของตนว่าทาคาชิโร่ชุนผู้รับตำแหน่งประธานรุ่นที่5ของบริษัททาคาชิโร่เขากล่าวเปิดงานด้วยน้ำเสียงสงบนุ่มนวลยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าแม้จะยังไม่มีประสบการณ์ในวงการแฟชั่นแต่เขาจะใช้มุมมองใหม่ๆที่ได้จากวงการบันเทิงมาปรับใช้เพื่อพาบริษัทก้าวไปข้างหน้าคำพูดนั้นได้รับเสียงปรบมือและสายตาชื่นชมจากหลายคนบรรยากาศดูผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ในช่วงถามตอบของนักข่าวบรรยากาศกลับเปลี่ยนไปทันทีเมื่อมีนักข่าวคนหนึ่งถามคำถามด้วยความยียวนว่าในเมื่อเขาทำงานในวงการบันเทิงแล้วจะมีความสามารถในการบริหารบริษัทได้หรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วถูกดึงมาเพื่อเป็นหุ่นเชิดให้กับบริษัทเพียงเท่านั้นคำถามนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงทันตาและทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ชุนทันทีเสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องแถลงข่าวรวมทั้งในไลฟ์สดที่กำลังถ่ายทอดออกไปหลายคนเริ่มตั้งคำถามได้แบบเดียวกันชุนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเขาไม่มีทั้งประสบการณ์และพรสวรรค์ทางธุรกิจแต่สิ่งที่ทำได้แน่ๆคือเขาจะไม่หนีโชคชะตาของตัวเองและจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อพนักงานเพื่อบริษัทและเพื่อเส้นทางชีวิตของเขาเอง
เมื่อคำพูดจบลงห้องทั้งห้องเงียบกริบก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือดังกึกก้องมินามิมองเขาด้วยความภาคภูมิใจสุดหัวใจสำหรับเธอแล้วดวงดาวที่ส่องแสงในชีวิตยังคงเปล่งประกายเหมือนเดิมไม่ว่าชุนจะอยู่ที่ไหนหรือในบทบาทใดเขาก็ยังเป็นดาวนำทางของเธอเสมอชุนจ้องหน้าเธอก่อนจะขยิบตาให้มินามิไม่แน่ใจว่าภาพที่เห็นเป็นเขาที่กำลังส่งสายตาให้เธอจริงหรือเปล่าแต่ไม่นานชุนก็หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดตาทำให้มินามิถึงกับชะงักก่อนจะรู้ตัวว่าที่แท้ก็มีเพียงฝุ่นปลิวเข้าตาของเขาเท่านั้นทุกอย่างที่เธอคิดไว้เมื่อครู่เป็นแค่ความเข้าใจผิดของตัวเองหลังจากงานแถลงข่าวสิ้นสุดลงบรรยากาศภายในบริษัทก็เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดทีมงานประกาศอย่างเป็นทางการว่าฟูจิกินักข่าวที่สร้างความวุ่นวายในงานจงใจก่อเรื่องขึ้นมาเองและตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อเขาได้ทางฝ่ายบริหารจึงกำชับให้พนักงานทุกคนเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกในเวลาเดียวกันบริษัทได้ประกาศแต่งตั้งมินามิให้ดำรงตำแหน่งเลขาประจำตัวของประธานคนใหม่อย่างเป็นทางการข่าวนี้ทั้งตกใจและตื่นเต้นไปพร้อมกันแต่ก่อนที่เธอจะทันได้เอ่ยปากพูดอะไรคำสั่งนั้นก็ถูกประกาศลงอย่างชัดเจนมินามิได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่โดยไม่มีแม้โอกาสจะปฏิเสธหรืออธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมาเลยค่ำวันนั้นชุนนั่งอยู่ในห้องพักความเงียบรอบตัวมีเพียงเสียงในหัวที่ดังก้องตามคำถามจากนักข่าวในงานแถลงข่าวยังตามหลอกหลอนเขาเหมือนเงาเขารู้ดีว่าทุกคำพูดเต็มไปด้วยแรงกดดันและความท้าทายแต่ท่ามกลางความสับสนมีคำหนึ่งทำให้เขากลับมามีสติได้คำเตือนให้เขาอย่าหนีโชคชะตาขณะเดียวกันมินามินั่งมองจดหมายขอย้ายแผนกที่วางอยู่ตรงหน้าเธอลังเลไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรดีเพราะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นแฟนคลับของชุนการจะไปเป็นเลขาให้เขาจริงๆทำให้ความรู้สึกระหว่างแฟนคลับกับลูกน้องดูต่างกันเกินไปถึงเธอจะพยายามบอกตัวเองว่าการรักดาราอย่างเขาที่แท้จริงคือการเฝ้ามองเขาจากที่ไกลๆแต่ตอนนี้กลับทำใจไม่ได้เลยสักพักโทรศัพท์ของมินามิแจ้งเตือนขึ้นว่าชุนกำลังไลฟ์อยู่เธอรีบหยิบขึ้นมาเปิดดูทันทีโดยไม่ลังเลชุนนั่งอยู่หน้ากล้องไลฟ์ออกอากาศด้วยสีหน้าจริงจังเขาเริ่มขอโทษทุกคนที่ต้องประกาศข่าวกระทันหันจนทำให้ตกใจพร้อมยอมรับว่าบางคนอาจยังยอมรับไม่ได้แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าหลังทำงานที่เหลืออยู่ให้จบเขาจะหยุดกิจกรรมในวงการบันเทิงโดยไม่มีกำหนดเขาเล่าต่อว่าคงจะไม่มีอีเวนต์อำลาหรือโอกาสได้พบกันอีกจึงอยากขอโทษจากใจจริงพร้อมย้อนนึกถึงช่วงเวลาที่เป็นนักแสดงและขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเพราะช่วงเวลานั้นทำให้เขามีค่ามากและรู้สึกมีความสุขจริงๆระหว่างไลฟ์ข้อความจากแฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาเต็มหน้าจอบางคนส่งท่าหัวใจบางคนขอให้ทำหูแมวเหมือนเคยชุนเพียงยิ้มบางๆก่อนขอบคุณอีกครั้งและจบการถ่ายทอดสดหลังจากมินามิดูไลฟ์ของชุนจบเธอรู้สึกเสียใจในฐานะแฟนคลับอีกครั้งเห็นเขาต้องประกาศหยุดกิจกรรมในวงการบันเทิงโดยไม่มีกำหนดแต่ในชีวิตจริงเธอรู้ตัวว่าไม่สามารถอยู่เฉยได้เธอต้องเริ่มต้นทำงานเป็นเลขาของเขาอีกครั้งถึงจะกลัวและกังวลแต่ก็อยากทำให้ดีที่สุดเธอลุกขึ้นซ้อมพูดซ้อมยืนหน้ากระจกเหมือนเตรียมตัวออกศึกบอกกับตัวเองว่าชุดทำงานที่ใส่คือเกราะป้องกันสำหรับปกป้องโอชิในโลกจริงเมื่อมาถึงที่ทำงานแต่ยังไม่ทันเริ่มงานข่าวไม่คาดคิดก็ตามมาฮายามิบอกว่าชุนเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นภาพของเขาที่ปรากฏในโซเชียลแตกต่างไปจากเดิมสูดยับท่าทางอ่อนล้าทำให้หลายคนวิจารณ์ไม่หยุดเสียงในโลกออนไลน์แรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีนามิเห็นภาพนั้นก็รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพราะภาพลักษณ์ของเขามีความสำคัญกับบริษัทเป็นอย่างมากจบไปแล้วสำหรับตอนที่2ตอนต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างเลขาแฟนคลับกับท่านประธานอาจเริ่มขยับเข้าใกล้กว่าที่คิดถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Talk Tacy เพื่อไม่พลาดซีรีส์ตอนต่อไปนะคะแล้วเจอกันตอนหน้า